ตอนนี้มินอยู่ที่ประเทศที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนชื่อและที่ถูกกล่าวหาไปเคลมเอาประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านเธอบอกว่าฉันไม่ใช่ใช่ไหมฉันสร้างให้มันใช่เลยรูปปั้นเป็นร้อยนี่ไม่เกินจริงเลยนะแล้วก็เคลมธงชาติด้วยมันก็เลยทำให้กรีกเนี่ยโกรธมาก But he's not your ancestorตอนนี้มินอยู่ที่ประเทศที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนธงชาติและถูกกล่าวหาไปเคลมเอาประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านจนเกิดเป็นความขัดแย้งมากมายที่นี่คือประเทศมาซิโดเนียเหนือหรือชื่อเดิมคือประเทศมาซิโดเนียค่ะโดยตอนนี้นะคะมินอยู่ที่กรุงสโกเปียเมืองหลวงของประเทศนี้นะและก่อนที่เราจะออกไปสำรวจกันว่าที่บอกว่าเคลมเนี่ยมันเคลมหนักขนาดไหนมินจะมาขอเล่าที่มาที่ไปของความวุ่นวายนี้กับจุดเริ่มต้นของชื่อมาซิโดเนียค่ะมาซิโดเนียหรือมาซิดอนเนี่ยนะคะปรากฏชื่อครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์โลกและย้อนกลับไปเมื่อสมัยหลายร้อยปีก่อนคริสตกาลโดยความสำคัญของที่นี่ก็คือเป็นบ้านเกิดของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะโดยรัฐมาซิโดเนียเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรีกโบราณโดยตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้รับความสำคัญเท่าไหร่นะเพราะถูกมองว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนล้าหลังไม่ได้มีการคิดค้นประชาธิปไตยหรืออะไรต่างๆจนมาถึงสมัยของกษัตริย์ฟิลิปที่2ค่ะพระองค์เนี่ยมีความสามารถด้านการรบมาแล้วก็สามารถที่จะรวบรวมเอารัฐต่างๆของอาณาจักรกรีกในยุคนั้นเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ถือว่าเป็นการปูทางให้กับอเล็กซานเดอร์มหาราชลูกชายของพระองค์ให้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะคะโดยในตอนนั้นถามว่ามาซิโดเนียใหญ่แค่ไหนก็ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าสามารถขยายดินแดนไปจนถึงประเทศอินเดียเลยนะแต่ทีนี้หลังจากการเสียชีวิตของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะพื้นที่ของอาณาจักรมาซิโดเนียก็แตกออกไปเป็นกลุ่มย่อยๆต่างๆนะและสุดท้ายก็ถูกปกครองอยู่ภายใต้อำนาจของโรมันค่ะโดยตอนนั้นเนี่ยนะคะจากโรมันเนี่ยเขาก็ได้เหมือนวาดพื้นที่มาซิโดเนียขึ้นมาใหม่ก็คือไม่ได้ใหญ่เท่าเดิมแบบที่อเล็กซานเดอร์มหาราชถูกไหมก็จะไซส์ประมาณเนี้ยกินพื้นที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศกรีกในปัจจุบันแล้วก็บางส่วนของประเทศมาซิโดเนียเหนือในปัจจุบันค่ะต่อมาในช่วงยุคกลางเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงการแย่งชิงอำนาจระหว่างอาณาจักรไบแซนไทน์อาณาจักรบัลแกเรียอาณาจักรของกรีกค่ะคือต้องบอกกันนะว่าคาบสุบัลคาเนี่ยมันเป็นจุดที่หลายๆอาณาจักรเข้ามายึดครองตลอดนะทำให้พื้นที่มาซิโดเนียเนี่ยก็ย้ายมือไปย้ายมือมาในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่18นะคะอาณาจักรออตโตมันก็เริ่มอ่อนอำนาจลงนั่นก็เกิดความเคลื่อนไหวของลัทธิชาตินิยมที่บอกว่าเฮ้ยเราจะต้องต่อสู้ออตโตมันเพื่อให้ประเทศตัวเองเป็นเอกราชปลดปล่อยประเทศตัวเองออกมาและในที่สุดกรีกก็เป็นประเทศแรกที่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากออตโตมันได้แล้วก็มีการขยายดินแดนเพิ่มเติมไปจนถึงพื้นที่ของมาซิโดเนียไม่ใช่มาซิโดเนียใหญ่นะมาซิโดเนียโรมันค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้เองทางตอนเหนือของกรีกเนี่ยก็มีจังหวัดที่ชื่อว่ามาซิโดเนียค่ะและหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะมันก็เกิดการแต่ละประเทศมันก็เริ่มแบ่งแยกกันออกไปก็ยังมีตีกันมั่งเกิดสงครามโลกอะไรต่างๆวุ่นวายไปหมดอย่าเพิ่งงงนะคะหรืออาจจะงงแล้วก็ได้เพราะมินเองก็ยังงงเหมือนกันเอาเป็นว่าเราข้ามมาเลยในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะคะพื้นที่ของประเทศมาซิโดเนียเหนือณปัจจุบันเนี่ยนะถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของบัลแกเรียค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นชาวสลาฟภาษาก็ถูกมองว่าเป็นเหมือนไดอะเล็กหนึ่งของบัลแกเรียเท่านั้นแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งเกิดงานเขียนของคุณคริสเตมิซิคอฟโดยงานเขียนของเขาได้ออกมาบอกว่าชาวมาซิโดเนียคือชาวมาซิโดเนียมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมีประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์เป็นของตัวเองและนี่แหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างประเทศมาซิโดเนียเหนือปัจจุบันกับเพื่อนบ้านอย่างบัลแกเรียแล้วก็ประเทศกรีกซึ่งการใช้ชื่อมาซิโดเนียเนี่ยนะทำให้ประเทศกรีกเนี่ยโกรธมากและนำไปสู่ความขัดแย้งมากมายซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมิ้นจะไปเล่าให้ฟังต่อแล้วเราเข้าไปสำรวจเมืองสโกเปียแล้วก็ฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะตอนนี้ค่ะมินเดินอยู่ที่ริมแม่น้ำวาดาซึ่งเป็นน้ำสายสำคัญของกรุงสโกเปียนะคะโดยในบริเวณนี้ถือว่าเป็นย่าน
เมืองเก่าที่ไม่เก่าละกันเพราะว่าตึกที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะคะก็อายุแค่10 กว่าปีเองก็คือสร้างในปี 2011 ค่ะในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Skopje 2014 ที่รัฐบาลของประเทศมาซิโดเนียชื่อเดิมในตอนนั้นเนี่ยต้องการที่จะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับประวัติศาสตร์เก่าแก่เนาะอารยธรรมอย่างมาซิโดเนียของกรีกเป็นต้นนะคะฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนศาลเป็นกระทรวงต่างประเทศค่ะคล้ายฮังการีเหมือนกันนะแต่เล็กกว่าสวยอยู่นะเหมือนอารมณ์แบบข้ามทางเดินริมแม่น้ำข้ามสะพานข้ามแม่น้ำในยุโรปเก๋ๆอะตอนนี้มาหลบแดดอยู่ตรงรูปปั้นนะคะรูปปั้นเยอะมากมินจะมาเล่าให้ฟังว่ามาซิโดเนียเนี่ยประเทศมาซิโดเนียเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะต้องย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1นะก็เกิดประเทศที่ชื่อว่ายูโกสลาเวียซึ่งเป็นการรวมตัวกันของชาวเซาท์สลาฟหรือสลาฟทางใต้นะก็จะประกอบไปด้วยเซอร์เบียโครเอเชียมอนเตเนโกรบอสเนียแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือมาซิโดเนียค่ะซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นรัฐหนึ่งของยูโกสลาเวียนะคะโดยผู้นำในตอนนั้นคือยอซิฟ บรอส ติโตเนี่ยเขาก็สนับสนุนให้รัฐมาซิโดเนียเนี่ยแสวงหาเอกลักษณ์ของตัวเองตามงานเขียนของคุณคริสเต้ มิซิคอฟค่ะโดยบอกว่าชาวมาซิโดเนียเนี่ยนะคะมีรากเหง้ามีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองมีภาษาพูดเป็นของตัวเองคือภาษามาซิโดเนียแล้วไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับบัลแกเรียค่ะเหตุผลที่ทำแบบนั้นนะคะก็เพื่อการเมืองล้วนๆเลยเพราะว่าคุณติโต้เนี่ยมีเชื้อสายเป็นโครแอตนะคะเขาก็ไม่ต้องการให้รัฐมาซิโดเนียในตอนนั้นเนี่ยนะไปมีความผูกพันอะไรกับบัลแกเรียหรือกับกรีกค่ะซึ่งอันนี้ก็เพื่อความมั่นคงแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวของยูโกสลาเวียล้วนๆนะโดยตอนนั้นเนี่ยกรีกก็ไม่ได้พอใจหรอกแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากแต่มันมีปัญหาหลังปี 1991 ที่ยูโกสลาเวียล่มสลายแล้วมาซิโดเนียก็ประกาศตัวเองเป็นประเทศชื่อว่ามาซิโดเนียค่ะอันนี้นึกภาพนะว่าในกรีกเองก็มีพื้นที่ที่ชื่อมาซิโดเนียอยู่แล้วสำหรับเขาอ่ะมันคือรากเหง้าของเขามันคือความภูมิใจแล้วกันของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะและสำหรับเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคือชาวมาซิโดเนียที่แท้จริงแต่ในเวลาเดียวกันก็มีประเทศหนึ่งประกาศว่านี่คือประเทศมาซิโดเนียแล้วนะแล้วก็เคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกหลานของอเล็กซานเดอร์มหาราชทั้งที่ตัวเองเป็นชาวสลาฟซึ่งชาวสลาฟเนี่ยกว่าจะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ย้อนกลับไปตั้งแต่แบบคริสตศตวรรษที่ 6ในขณะที่มาซิโดเนียอาณาจักรมาซิโดเนียเก่าแก่เนี่ยนะคะก็300 ปีก่อนคริสตกาลก็แปลว่ามันห่างกันอยู่ประมาณ 1,000 ปีอ่ะมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะก็ยังเอาสัญลักษณ์เวอร์จิน่าซันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมกรีกโบราณมาทำธงชาติด้วยพร้อมๆกับสร้างอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยไปทั่วประเทศเลยมันก็เลยทำให้กรีกเนี่ยโกรธมากแล้วก็เป็นข้อขัดแย้งไปตลอดเลยนะคะจนกระทั่งในปี 2011 นี่แหละที่มาซิโดเนียเขาต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนาโตกรีกเขาก็เลยวีโต้คัดค้านบอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้มันก็เลยอาจจะนำมาสู่ความหงุดหงิดของมาซิโดเนียก็เลยใช้คำว่ามันเป็นแบบการโทรลกันอะก็คือกวนประสาทกันแล้วอะด้วยการเนี่ยโปรเจกต์สโกเปีย 2014 แล้วก็สร้างรูปปั้นอะไรเต็มไปหมดเลยแบบอ่ะเธอบอกว่าฉันไม่ใช่ใช่ไหมฉันสร้างให้มันใช่เลยโดยเจ้าโปรเจกต์สโกเปีย 2014 มีการลงเงินประมาณ500 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับประเทศเล็กๆเนี่ยนะคะในการสร้างรูปปั้นเป็น100 แห่งนะอนุสาวรีย์ตึกต่างๆเปลี่ยนให้เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะซึ่งที่เรายังเดินไม่ถึงรูปปั้นอเล็กซานเดอร์มหาราชเลยนะเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่าแล้วก็มินดูในรูปมาแล้วแต่คิดว่าของจริงมินอาจจะอึ้งกว่าไปค่ะสะพานแห่งนี้นะคะชื่อว่า The Bridge of Art หรือว่าสะพานของศิลปินนะคะจะมีรูปปั้น29 ชิ้นด้วยกันโดยแบ่งเป็นจิตรกรนักเขียนนักแสดงและนักร้องค่ะโดยรูปปั้นแต่ละตัวที่เห็นนะคะมูลค่าประมาณ10 กว่าล้านทั้งนั้นเลยนะคือ Bridge of Civilization นะคะก็จะมีรูปปั้นอีกเพียบเลยค่ะบนตึกก็ยังมีรูปปั้นนะคะรูปปั้นเยอะจริงๆเขาบอกว่าสร้างเป็น100นี่ไม่เกินจริงเลยนะ
พิพิธภัณฑ์ค่ะ Archaeological Museum สร้างในปี 2011 เช่นกัน ตรงนั้นเป็นโอเปร่านะคะ ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของสโกเปียเหมือนกันนะ หน้าเราเป็นสะพานโบราณดั้งเดิมหนึ่งเดียวของกรุงสโกเปียนะคะ ที่ไม่ถูกทำลายในช่วงปี 1963 ที่มีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ทำลายกว่า 2 ใน 3 ของเมืองเลยนะ แล้วก็ที่ปลายสะพานฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีโอบาซาหรือตลาดเก่าแก่ซึ่งก็รอดจากการเกิดแผ่นดินไหวเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็คือจะเป็นการสร้างใหม่นะ และนี่นะคะคืออนุสาวรีย์พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงม้าความสูง 22 เมตรมูลค่า 240 ล้านบาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่พระองค์เอาชนะเหนืออาณาจักรเปอร์เซียได้ค่ะ โดยชื่อนี้นะคะทำให้ชาวกรีกโกรธมาก เขาก็เลยเรียกว่าเป็น the warrior on horse ก็คือนักรบบนหลังม้าแทนค่ะ และนี่คือตั้งอยู่กลางจัตุรัสจริงๆดูนะคะโอ้โดยที่ล้อมรอบรูปปั้นนี่นะก็เป็นรูปปั้นของนักรบสิงโตอะไรต่างๆมากมายอยู่ตรงนี้นะคะถือว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะสุดยอดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อดู ฝั่งตรงข้ามของอนุสาวรีย์อเล็กซานเดอร์มหาราชก็จะมีประตูชัยด้วยนะคะนี่เขาก็สร้างใหม่เหมือนกันเราจะเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ไปที่โอบาซาค่ะทุกคนจากฝั่งนู้นนะคืออเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะข้ามมาฝั่งนี้นะคะคือน้ำพุของโอลิมเปียซึ่งเป็นแม่ของอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะส่วนด้านหลังน้ำพุนะคะคือฟิลิปที่2พ่อของอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะสูง26 เมตรใหญ่กว่าของอเล็กซานเดอร์มหาราชนี่ค่ะที่เราเดินกันผ่านมาเราก็เห็นรูปปั้นเยอะมากสิ่งก่อสร้างที่สร้างใหม่เยอะมากค่ะนี่แหละคือโครงการสโกเปีย 2014 ค่ะที่ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยดีนะมันทำให้เห็นมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเต็มเลยจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยพุ่งขึ้นเยอะมากๆนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าโหงบประมาณ500 กว่าล้านยูโรอ่ะมันเอามาพัฒนาประเทศอย่างอื่นได้นะเพราะว่าประเทศเนี่ยจริงๆมันเล็กมากมีคนแค่ 1.8 ล้านคนเองแล้วปัจจุบันเองก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักค่ะเกิดการสมองไหลคือไม่มีงานทำอ่ะคนเก่งๆเด็กใหม่ๆนะเขาก็หนีออกไปอยู่นอกประเทศกันหมดนะแล้วเขาก็บอกว่าแล้วสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเกิดประโยชน์จริงๆหรอมันถ่ายทอดความเป็นตัวเราความเป็นตัวตนของเราจริงๆหรอแล้วก็ยังไม่รับเรื่องคอร์รัปชันเรื่องวัสดุก่อสร้างราคาที่มันแพงเกินจริงอีกอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามมิ้นนะว่าสวยนะคือถามไปนะนักท่องเที่ยวอ่ะเราก็ประหลาดใจมากเรามาแล้วแบบเฮ้ยเดินที่เนี่ยเรารู้สึกว่าสวยอ่ะแล้วราคาจริงๆก็ไม่แพงด้วยประเทศเนี้ยก็อยากจะชวนให้คนมากันค่ะชอบอ่ะเดินแล้วเพลินมากเลยโอ้ฟิลิปที่2ค่ะบ้านอย่างสวยเลยสุดท้ายค่ะโดยชื่อประเทศมาซิโดเนียการเคลมต่างๆมากมายการสร้างอนุสาวรีย์การใช้ธงต่างๆก็นำไปสู่ความขัดแย้งนะแล้วมันก็ไม่ดีกับใครทั้งนั้นค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมาซิโดเนียเองค่ะสุดท้ายนะคะในปี 2019 ประเทศมาซิโดเนียก็ยอมที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Republic of North Macedonia มีการเปลี่ยนธงชาติแล้วก็จริงๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ Macedonia has agreed to change its name to the Republic of North Macedonia. และหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมกับนาโตค่ะ โดยการเปลี่ยนครั้งนั้นเนี่ยเขาก็หวังว่าเขาจะได้เข้าร่วมกับ EU ด้วยนะ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะ เพราะเหมือนทันทีที่บัลแกเรียเห็นว่ากรีกทำอะไรได้บ้าง เขาก็เลยเอาว่าค่ะ ยื่นคัดค้านวีโต้ไม่ให้ประเทศนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยเข้าร่วม EU โดยใช้ข้ออ้างว่าภาษาที่บอกว่าเป็นภาษาทางการคือมาซิโดเนียจริงๆแล้วไม่ใช่ภาษาทางการจริงๆแล้วคือบัลแกเรียต้องเปลี่ยนแล้วก็ยังจะต้องให้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ต่างๆในหนังสือเรียนอีกมากมายค่ะ These issues can be resolved by signing a simple document. Unfortunately, Skopje rejects this solution, and this means that Bulgaria has no other option. จนถึงตอนนี้ก็ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ แม้จะมีการประชุมกันไปแล้วแบบ20 กว่าครั้งนะคะทำให้ประเทศนอร์ทมาซิโดเนียในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าร่วม EU ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนเหมือนกันนะฝั่งคนมาซิโดเนียเองเขาบอกว่านี่มันคือการบูลลี่กันชัดๆเลยเธอเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเธอก็เลยทำอย่างนี้หรอแบบอะไรภาษาก็ภาษาฉันทำไมเธอทำแบบนี้ Every people in the world has a right to self-determination, so the Macedonian people too have a right of self-determination and to decide about their own identity. ฝั่งบัลแกเรียเองก็บอกว่าสิ่งที่เธอบอกว่ามันคือประวัติศาสตร์ของเธอภาษาของเธอจริงๆมันคือบัลแกเรียต่างหากต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันค่ะก็เดี๋ยวมิ้นจะไปพักสักหน่อยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นนี้เราจะไปกับคนมาซิโดเนียค่ะเพื่อขึ้นไปบนยอดเขานะมันจะมียอดเขาที่ไหนสักแห่งนึงนะฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามค่ะมันจะมีไม้กางเขนอยู่นะเราจะสามารถขึ้นเคเบิลคาร์ไปได้ค่ะก็อยากคุยกับเขาเหมือนกันว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงในฐานะชาวมาซิโดเนียค่ะเดี๋ยวเจอกันขอไปหาอะไรดื่มก่อนตอนนี้เรามาเจอกับคุณ Hello, I'm Delian. I'm from Macedonia and we are at the bus stop waiting for the bus to the Millennium Crossing. นี่นะคะเราเจอกันใน Couchsurfing ค่ะเราก็เป็นโฮสต์อยู่บน Couchsurfing เนาะ Yes, that's what you said. So what's so special about that place? It's really nice. From that place you can see Skopje from above. It's really nice view. It's more fresh. The air is fresh. I really like it. ก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสแล้วก็ไปต่อที่ Cable Car yeah? Now say something about Alexander the Great. He's Macedonian. Yes. Yes? I believe. He's has a statue here. Yes, nice Really statue. big? You should see it. I saw She it. will show you. Yes. So is he Macedonian? I It's a love how tough- you like It's a tough question, but he was from this area, let's say, Okay, like yeah, yeah. Macedonia, longer area. but he's not your ancestor. Don't put this anywhere, you know. I love it. I love it. He's like นั่นแหละค่ะทุก Yes, คน I had a tough day. It's free today. European University, and that from the other side is the European House, new house. So you work with EU, Yes. but not in EU yet. อันนี้เป็น medical university นะคะทุกคน เป็นเหมือนโรงเรียนการแพทย์นะคะ สรุปเคเบิลคาร์ปิดค่ะเพราะว่าฝนตกค่ะ เขาก็เลยปิดแล้ววันนี้ ไม่ได้ขึ้น อดนะจ๊ะบางทีมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปเดี๋ยวขึ้นบัสคันเดิมกลับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีรถบัสกลับค่ะ
how is it like being a Macedonian at this moment for you? Is it good, amazing, good food? Yeah, Is it bad? it's really good for me. I have just a cake, you know, I really enjoy it. I do. I know. Boop, look. To be honest, like, I enjoy my country. We have Otherwise, you already problems. moved out, yeah. I would move out. I don't think to move out. Why don't you move out? Man, because I read that many Macedonians actually moved out and then the population declined, yeah? Yes, population declined, but it's like combination of, how to say, many governments working bad. And what I want to say is, I like my job. I don't like many things in the country, but I like to stay, of course. Yeah, Because we need to stay here in order to fight to make this better. Like maybe not these politicians that are in power or the one before, but maybe somebody new, you know? Yeah. The conflict with Bulgaria now that you guys cannot be part of EU yet. So what's your opinion on it? But it's not just, how to say, problem with Bulgaria, but this Yeah. is problem on a higher level with European Union. Because the ones that are in European Union are giving some conditions that, I don't know, we as people cannot accept and the governments cannot accept, and this is why the situation is not moving, I would say. Yeah. But hopefully it would move. I hope. So we can, how to say, build friendship. But build friendship with countries and people that respect us. Not like just to be friends and we will do this. Just be our friends, you know. We will not do this. ก็นั่นแหละค่ะทุกคนโอ้โหตอนนี้สภาพเย็นมากเลยเพิ่งกลับมาเหนื่อยมากเลยอะเดี๋ยวจะไปพักแล้วก็เดี๋ยวบอกลาบ๊ายบายบ๊ายบาย